คำที่เติม ed ออกเสียงยังไงให้ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ ed ที่ตามหลังพยัญชนะเหล่านี้ออกเสียงเถอะตัวอย่างเช่น walked kicked แต่ ed ที่ตามหลังพยัญชนะเหล่านี้ออกเสียง d ตัวอย่างเช่น loved fried แต่ ed ที่ตามหลังตัว t ให้เพิ่มพยางค์ไปอีกหนึ่งออกเสียงเป็น ted ตัวอย่างเช่น started wanted และสุดท้าย ed ที่ตามหลังตัว d ให้เพิ่มพยางค์และออกเสียงเป็นเสียงดิดตัวอย่างเช่น needed decided อย่าลืมเอาไปฝึกใช้กันนะคะ